เกิดเหตุระทึกขึ้นกลางเรือนจำพิเศษกรุงเทพเมื่อมีนักโทษ3 นิ้วถูกผู้ต้องขังร่วมห้องเตะเข้าที่หน้าหงายเงิบอย่างจังเนื่องจากทนไม่ไหวแล้วที่นักโทษ3 นิ้วรายนี้ไม่ยอมยืนเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีโดยเมื่อวันที่19 มีนาคมที่ผ่านมาทนายความได้เดินทางไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเพื่อเข้าเยี่ยมอาลีฟวีรภาพนักโทษคดี112วัย21 ปีและได้รับแจ้งว่าถูกทำร้ายร่างกายในห้องขังโดยเมื่อวันที่18 มีนาคมที่ผ่านมาเวลา 18 นาฬิกาเรือนจำได้เปิดเพลงสรรเสริญตามปกติวีรภาพที่เพิ่งย้ายมาอยู่ห้องขังนี้ระหว่างกักกันโรคได้ทำการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์โดยการไม่ลุกขึ้นยืนเคารพระหว่างที่เรือนจำเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีจากนั้นมีนักโทษร่วมห้องขังเข้ามาจู่โจมเตะเข้าที่บริเวณใบหน้าของวีรภาพแต่วีรภาพหันหน้าหลบทันจึงถูกเตะเข้าที่บริเวณลำคอแทนโดยหลังจากนั้นวีรภาพไม่ได้ตอบโต้กลับแต่อย่างใดการแสดงออกของวีรภาพเป็นหนึ่งในแคมเปญยืนหยุดขังหลังเพลงสรรเสริญเป็นเวลา112 นาทีของนักโทษ3 นิ้วในเรือนจำพิเศษกรุงเทพซึ่งดำเนินมาได้ระยะเวลาหนึ่งแล้วตั้งแต่วันที่31 มกราคม 67และยังคงมีการแสดงออกอยู่เรื่อยๆในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ28 กันยายน 66 ศาลอาญารัชดานัดฟังคำพิพากษาคดีของวีรภาพจากกลุ่มทะลุแก๊สผู้ต้องหาคดีหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และร่วมกันชุมนุมมั่วสุมตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 215 จากการพ่นสีสเปรย์ข้อความว่าควรปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญบริเวณแยกดินแดงระหว่างการชุมนุมเมื่อวันที่ 13 กันยายน 64ศาลอาญาพิพากษาว่าวีรภาพมีความผิดตามมาตรา 112 ลงโทษจำคุก 3 ปีไม่รอลงอาญาก่อนศาลอาญาส่งคำร้องขอประกันตัวไปให้ศาลอุทธรณ์วินิจฉัยทำให้วีรภาพถูกนำตัวไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพทันทีคดีนี้วีรภาพถูกฟ้องใน 5 ข้อกล่าวหาโดยยืนยันให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาช่วงเช้าของวันพิจารณาคดีวีรภาพพร้อมภรรยาและลูกชายวัย 8 เดือนได้เดินทางมาศาลนอกจากนี้ยังมีผู้รับมอบฉันทะทนายความรวมทั้งเจ้าหน้าที่องค์กรสิทธิมนุษยชนและสื่อมวลชนเข้าร่วมฟังการพิจารณาคดีด้วยเวลา 10 นาฬิกาศาลออกนั่งพิจารณาก่อนอ่านคำพิพากษาโดยสรุปว่าพิเคราะห์จากพยานหลักฐานของโจทก์แล้วเห็นว่ามีความน่าเชื่อถือเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้ง3 ปากที่เบิกความให้รายละเอียดถึงเหตุการณ์การชุมนุมโดยละเอียดเป็นขั้นตอนน่าเชื่อถือซึ่งพยานโจทก์ทั้ง3เป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่ทำตามหน้าที่ไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองจำเลยจึงไม่มีเหตุให้เบิกความใส่ร้ายจำเลยนอกจากนี้เจ้าหน้าที่สืบสวนได้จัดทำรายงานอย่างละเอียดได้ติดตามสืบสวนจำเลยอย่างใกล้ชิดพบว่าก่อนหน้านี้จำเลยเคยเข้าร่วมชุมนุมและขึ้นปราศัย 2-3 ครั้งและเห็นจำเลยปรากฏตัวในที่ชุมนุมเข้าร่วมชุมนุมพ่นสีสเปรย์ข้อความเรียกร้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญพร้อมข้อความหยาบคายต่อท้ายอีกด้วยเมื่อดูจากคลิปวิดีโอที่เป็นพยานหลักฐานแม้จะไม่เห็นด้านหน้าของจำเลยขณะพ่นสีสเปรย์แต่หากเปรียบเทียบจากรูปพรรณสันฐานของจำเลยกับคลิปวิดีโอดังกล่าวจะพบว่ามีลักษณะใกล้เคียงกันจึงน่าเชื่อว่าเป็นจำเลยที่เข้าร่วมชุมนุมและพ่นสีในที่เกิดเหตุจริงคำเบิกความของโจทก์ที่บอกว่าเห็นจำเลยเป็นผู้กระทำความผิดจึงมีน้ำหนักรับฟังได้ในประเด็นเรื่องข้อเรียกร้องของการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ศาลเห็นว่าคำว่าปฏิรูปสถาบันนั้นเป็นคำแสดงความเห็นโดยทั่วไปแต่เมื่อพิจารณาถึงคำไม่สุภาพที่พ่นต่อท้ายพบว่าเป็นคำสบถหยาบคายเจตนาว่าร้ายพระมหากษัตริย์ประชาชนทั่วไปสามารถพบเห็นข้อความดังกล่าวได้ทำให้เกิดความเกลียดชังและสร้างความเสื่อมเสียต่อในหลวงรัชกาลที่ 10อีกทั้งพิจารณาจากคำเบิกความของจำเลยได้อ้างตนเป็นพยานเพียงคนเดียวไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าจำเลยไม่ได้อยู่ในที่ชุมนุมตามที่กล่าวหาเป็นเพียงการเบิกความลอยๆไม่อาจรับฟังได้การกระทำของจำเลยเป็นความผิดหลายกรรมแต่เนื่องจากอัยการไม่ได้บรรยายฟ้องว่าการกระทำของจำเลยเป็นความผิดหลายบทศาลไม่อนุญาตพิพากษาเกินคำขอได้จึงลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งเป็นบทหนักสุดจำคุก 3 ปีภายหลังการอ่านคำพิพากษาวีรภาพได้บอกลาภรรยาและอุ้มลูกของตัวเองก่อนเดินออกจากห้องพิจารณาโดยเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้คล้องกุญแจมือพาลงไปห้องเวรชี้ขณะที่ทนายความและนายประกันได้ยื่นคำร้องขอประกันตัวต่อมาศาลมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัวเพราะเกรงว่าจะหลบหนี
ปัจจุบันวีรภาพหรืออาลีฟถูกคุมขังระหว่างอุทธรณ์คำพิพากษารวม 174 วันแล้วสำหรับวีรภาพเป็นชาวกรุงเทพอายุ 21 ปีเคยประกอบอาชีพขายเสื้อผ้ามือสองแต่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 จนต้องปิดร้านและเริ่มเกิดความสนใจทางการเมืองโดยเข้าร่วมชุมนุมทางการเมืองในช่วงปี 63 และ 64 ปัจจุบันมีภรรยาและลูกชายวัย 8 เดือน โดยวีรภาพยืนยันว่าแม้จะโดนคดี 112 แต่ก็จะเคลื่อนไหวทางการเมืองต่อไป อ้างว่าอยากให้ลูกชายที่เกิดมาเติบโตในสภาพบ้านเมืองที่เป็นปกติ และอยู่ในระบอบประชาธิปไตยมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ